คลิปนี้เราจะมาแชร์ 9 วันในชีวิตเรากันซึ่งเป็น 9 วันที่มี impact ต่อเรามากๆสอบไฟนอลวันปัดฉิมแล้วก็ทริปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆนะคะทุกคนเช้าวันพุธNow we are finished with our lunch. We just had our lunch and now it's period 6. Lock. This is the last Wednesday. Yes. Of being a student. I will miss it. อันยองค่ะทุกคนวันนี้มีสอบจริงๆมี2วิชาแต่ว่าได้สอบไปแค่วิชาเดียวเพิ่งสอบเสร็จค่ะเดินกลับบ้านกันตอนนี้เป็นเวลาจะ4 โมงแล้วก็แม่เราอยู่ที่ Amazon we have to walk to Amazon ค่ะ walk alone จริงๆอีไปเบรกกัน let's go break ตอนนี้ไปเบรกกัน Select the three. we're gonna go to the break โทษนะคะโดนทำร้ายคุณลุงพูดดังๆคุณลุงพูดเหรอวันนี้เหลือสอบแค่3 วิชาแล้วค่ะสอบเสร็จแล้ว2 วิชาหรือ1 วิชาคำนี้เป็นข้ามแม็กค่ะทุกคนวันศุกร์แล้ววันนี้มีสอบคาบแรกกับคาบ5 มั้ง We'll be right back.
อุ้ยปากแดงมาก ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วรอสตรอเบอรี่อยู่ หลังจากสอบไฟนอลอย่างหนักหน่วงพอสอบเสร็จก็มีเซอร์ไพรส์จากคุณครูพี่ๆน้องๆโรงเรียนต่างๆ เห็นกระจกว่าหน้าตัวเองเบามาก ตอนนี้เป็นวันงานผิวของโรงเรียนนะพ่อซึ่งในกล้องเป็นอย่างเงี้ยเหมือนตัดสรู้เลยทุกอย่าง ดูกล้องดิ ทำไมมึงเช็ดกล้องแล้วจะหาย เท่ๆนะอ่ะ ได้แล้วอุ้ยแสงสวยแรงรอถ่ายรูปอยู่ เนี่ยกูตั้งเตรียมตั้งเครื่องมาเลย โอ้ยลงมาอีกแล้วเอาลงหรือไม่ลงเนี่ย แล้วก็ถังตรง กำลังให้ของกันอยู่ทุกคนรอมาอยู่ค่ะกำลังจะเริ่มแล้ว จะเข้าหอประชุมแล้วนะคะวันนี้พี่เขาเนี่ยไม่กดอ่านเลย ได้แล้วค่ะ กดดูแล้วนะ วันจบวันพุธที่แท้ทรูเก็บของขวัญกันดีกว่า เพราะว่าเรื่องแรกเคลียร์เดี๋ยวให้ดูกันนะครับผมจริงนิงมีอีกอันหนึงอยู่ที่โรงเรียนจะไปเอาพรุ่งนี้นะคะจบแล้วอะยังไม่จบนะคลิปยังไม่จบยังมีทริปทะเลอีกนะคะจริงๆวันนี้ทำสีผมเสร็จแล้วนะคะ เตรียมพร้อมสู่วันพรุ่งนี้ จริงค่ะแล้วถ้าพรุ่งนี้ลงน้ำทะเลก็สีผมจะหายไป น่าฉันจะซื้อหมวกดำน้ำหมวกว่ายน้ำแบบกันน้ำเข้า อุบาทแน่สภาพนี้ไม่รู้ว่าคือน้ำวนอยู่ในนั้นอะอันนี้เราเพื่อนอยู่นะคะทุกคนอุ้ยกล้องแพรคือเลสเซนดันอะไร ตอนนี้ค่ะเอาของเก็บที่กระเป๋ารถตู้เอากระเป๋าเก็บที่รถตู้นะคะ ต่อรถตู้ นี่นะ มีจามินะคะ ตอนแรกกูใส่เสื้อเชิ้ตดำไอ้เนี่ยบอกให้กูเปลี่ยนไอ้ที่ผ่าน ทำไมอ่ะ ตอนนี้เวลาตี5:59 นาทีนี่ถึงจุดพักรถไปกินข้าวกันกับแม่แล้วเดี๋ยววันสวย ท
ถึงที่หมายแล้วค่ะ หน้าอาจจะสกๆนิดนึงนะคะ ขอบตาดำๆแต่ว่าเดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูวิวสวย นี่คือบรรยากาศแก๊งเสื้อชมพูจนต้องลงอ่ะทุกคนเพราะว่ามันใช่แล้วยัดอาหารไม่ค่อนข้างเยอะการใหม่อีกหนึ่งวิทมุกกี้นี้นะคะเราก็กำลังขี่มอไซค์อันนี้คือปอนนะคะคันสีแดงตาดีเห็น ตอนนี้นะคะ ไปแต่งหน้าที่พักแล้ว ตอนนี้ออกมาจะเล่นทะเลกันค่ะโอ้จะเหมือน ตาดีเลยแบบนี้นะคุยกันเรื่องอื่น ตอนนี้ถึงทะเลแล้วนะทุกคนของใครอะเช้าแล้วไม่ใช่ ถึงทะเลตอนเย็นแล้วที่เราจะเตรียมพร้อมสำหรับการถ่ายรูปแล้วก็อาจจะมีเล่นน้ำทะเลด้วยนิดนึงนี่คือบรรยากาศเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะไปเดินเล่นกันค่ะทุกคนลงค่ะ อันนี้เราอยู่กับสาวสวยท่านหนึ่งและ let's go this way ตอนนี้แสงกำลังดีมีความซอฟต์และความสวยค่อนข้างมากนี่อันนี้เราจะไปเปลี่ยนชุดแล้วไปเล่นบานาน่าโบ๊ทกันค่ะมาลุ้นกันนะคะมาลุ้นกันนะคะว่าผมจะหลุดไหมภาวนาให้ไม่หลุดนะคะมาดูกันนะคะว่าทรงผมเป็นยังไงนี่รัดเป็นแน่นปึกเสร็จแล้วค่ะตอนนี้ก็เล่นเสร็จแล้ว ดีนะปั๊มก็เราเล่นกันนะ นี่มึงจะเล่นแต่ไม่ได้เต็มจะเล่นแต่ไม่ได้ เฮ้ยลืมเอาตัวในรถอ่ะ สภาพก็จะประมาณนี้ ตอนนี้อยู่บนรถนะคะทุกคนกำลังกลับที่พักเพื่อไปอาบน้ำ ตอนนี้ออกมาแล้วนะคะกำลังจะไป ให้ใครตัดเล็บมาใส่กระเป๋า ตอนนี้นะคะอยู่ชายทะเลแล้ว ก็จะนั่งสักแป๊บหนึ่งขนมตอนนี้ถึงที่หมายแล้วค่ะ ที่ไม้อะไร ที่หมายเตรียมพร้อมกลับบ้าน รู้ยังไงเดี๋ยวเลยทุกคน เจ
ริงๆแพรก็ยังไอเหมือนเดิมแพรถ้าทางจะเป็นโควิด19